กลับเข้ามาครับพี่น้องครับกับรายการสบายตาสบายใจกับ BGM Soft Gel 2อยู่กับผู้ใหญ่แหวน บอกแม่น เสียงผู้ใหญ่แหวนขายหอยแครงบ้านนาทมตำบลแม่นาทมอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร มาแล้วเด้อครับ BGM Soft Gel 2สูตรเข้มข้นมาแล้วเด้อครับโดยดีเจเจิดจ้าทั่วจักรวาล0982946391พี่น้องเบอร์โทรศัพท์โทรมาหาได้ตลอด24ชั่วโมงบ่ต้องเก่งใจดีเจคนจนดอกพี่น้องซอยอุดหนุนแน่เด้อครับพี่น้องท่านดีเจสิตายได้ บ่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็เลยสิได้กลับเมื่ออยู่บ้านนี่สินเมื่ออยู่บ้านแล้วบ่คือเด้เนาะ ไปขายไร่ขายนาแล้วบ่คือได้ดีเจแห่งจนบ่มีไร่บ่มีนาลืมไปนะครับบ่มีฮอดไร่ฮอดนาเอ็ดได้ก็จักเสียดหยังเนาะถ้าเมื่อบ้านก็บ่ได้รายได้แล้วมีแต่สีเสียรายได้แล้วเติมน้ำมันแล้วก็ไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวซอยพ่อแล้วเนาะทุกข์ยากหลายชีวิตก็ได้เนาะบ่คือคนอื่นได้มีเงินเดือนเงินดาวเอ็ดอยู่ตามโรงงานอย่าลืมครับพี่น้องครับซอยเหลืออุดหนุนดีเจคนโจรแนะนำ BGM Soft Gel 2ไปรับประทานนำวาซี่ไปดื่มรับประทานเบิ่งพี่น้องนะฮะเฮ็ดงานเมื่อยเพลียหายใจบ่เต็มอิ่มรู้สึกว่าสมองบ่ค่อยเฮ็ดงานเลยคู่มื้อนี้มันเบอคิดหยังก็บอกนอนก็บ่ค่อยรับเครียดกับชีวิตลองทานเบิ่งพี่น้องวาซี่ ใช่แล้วก็มาหัวเราะแข่งกันนาทานแล้วก็มาหัวเราะแข่งกันกับผมเนี่ยนะครับอุดหนุนด้วยนะครับ BGM Soft Gel 2แล้วก็วาซี่ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับแฟนรายการของเรานะครับไม่งั้นแล้วดีเจคนจนก็จะได้กลับบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดไปช่วยพ่อเลี้ยงวัวนะครับกลับไปเกี่ยวหญ้าให้วัวกินแล้วมั้งครับผมเนี่ยนะฮะเพราะว่าเนาะบางครั้งมันก็อย่างนี้แหละครับสังเกตดูว่าเนาะมาปุ๊บปั๊บไปปั๊บไปแล้วดีเจบางคนเนี่ยนะครับเขาก็มีภาระเหมือนกันบางคนก็นะบางคนก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นวัฏจักรเนาะแต่ว่าผมนี่ก็อยากอยู่กับคุณผู้ฟังนานๆอย่าลืมให้การสนับสนุนดีเจยังไม่โด่งดังครับดีเจคนจนคนธรรมดาเจิดจ้าทั่วจักรวาล BGM Soft Gel สัก50เม็ด60เม็ดหรือว่า100เม็ดก็ได้ครับหรือว่าวาซี่สักขวด2ขวดก็ได้นะครับอย่าลืมให้การสนับสนุนดีเจคนจนด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับบอกแล้วก็อยากจะห้องไห้ รู้ตัวชีวิตเจ้าของแต่ว่าใจก็รักในเสียงเพลงครับชอบมากเลยเพลงลูกทุ่งเนี่ยได้ฟังแล้วมันแบบมันกินใจดีมันเพราะดีครับมีความสุขที่ได้ฟังนะยังไงก็สู้กันต่อไปครับชีวิตนะฮะหากชีวิตนี้ไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปจะอุดหนุนอยู่นะเจอจ้า BGM Soft Gel มันไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับแล้วก็มันเป็นวิตามินด้วยใช่ไหมทาน2เม็ดก่อนนอนใช่ไหมเจอจ้าก็ถ้าเป็นโรคตาก็ทานเช้าครับก่อนอาหารเช้า2เม็ดเลยนะครับแล้วก็ก่อนนอน2เม็ดเลยถ้าเป็นโรคตาฝ้าตาฝางตามัวมองเห็นหน้าใครไม่ชัดเจนนี่ก็ทาน2เม็ดก่อนนอนเลยนะครับมันก็ไม่ได้แพงอะไรใช่ไหมเจิดจ้าไม่ได้แพงครับก็ว่าอยู่หลายๆคนทานแล้วก็อยากจะทานด้วยถ้าคิดว่าแพงก็ไม่ได้กินเลยเนาะชาตินี้เนาะเจิดจ้าเนาะก็คงจะได้กินชาติหน้าแหละเอากินชาตินี้เลยสั่งได้เลยนะครับนะสั่งได้เลย ถ้าคิดว่าแพงก็น่าจะเป็นอย่างที่พี่พูดแหละครับนะฮะถ้าคิดว่าอะไรแพงก็แล้วแต่ผมก็เหมือนกันนะถ้าผมจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งถ้าคิดว่าแพงเนี่ยผมไม่ได้ใช้ละชาตินี้ไม่ได้กินแล้วครับนะคงจะได้ใช้ชาติหน้าได้กินชาติหน้านู่นแหละนะอย่าไปคิดว่ามันแพงหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบนี้นะฮะแม้แต่บางคนเนี่ยไปใส่รากฟันเทียมเนี่ยข้างหนึ่งเท่าไหร่ฮะรู้ไหมฮะเล่มเดียวนะฟันของเรานี่ราคาเท่าไหร่ครับฟันปลอมนะไม่ใช่ฟันแท้นะรากฟันเทียมเนี่ยก็ประมาณสัก58,000นะครับคุณฟังครับฟันแค่ซี่เดียวนี่นะไปใส่รากฟันแล้วก็มีฟันปลอมหรือฟันแท้ไม่รู้ครับแต่ว่าราคามัน58,000ครับคุณฟังครับแต่ว่าดวงตานี่หลายคนก็ไปลอกไปเปลี่ยนเลนตามาแล้วฮะไอ้ฟันเนี่ยมันก็โอเคนะเคี้ยวอาหารได้แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อะครับแต่ว่าตาเนี่ยถ้าเอาตาปลอมมาใส่เนี่ยมันไม่สามารถมองเห็นได้นะฮะนึกออกไหมครับคุณฟังครับตาเนี่ยไปเปลี่ยนกระจกเลนตาบางคนก็60,000 30,000 58,000 18,000 7,000 6,000 7,000แล้วแต่อายุของท่านแล้วแต่สวัสดิการของท่านนะครับบางคนก็ฟรีก็มีเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทนุถนอมด้วยนะครับตอนนี้ดวงตาของเรายังมองเห็นชัดเจนอยู่เราก็ต้องปกป้องทนุถนอมบำรุงดูแลดวงตาของเราไว้นะครับดวงตาของเรานี้ทุกวันนี้ 90% หลายคนมีปัญหาเรื่องของดวงตาฝ้าตาฝางตามัวเจ็บตาแสบตาน้ำตาแห้งล้าคายเคืองตาด้วยการเพ่งการจ้องทีวีบ้างโทรทัศน์บ้างนะครับ
สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือบ้างโน้ตบุ๊กบ้างคอมพิวเตอร์บ้าง 90% หลายคนมีปัญหาเรื่องของการมองเห็นใครไม่บำรุงไม่ดูแลสุขภาพดวงตาวันนี้นะครับนะอีก20 ปีข้างหน้านี่ดวงตาของคุณจะเป็นอย่างไรครับวันนี้คำตอบไม่มีสำหรับผมนะฮะคุณฟังก็ไปหาคำตอบเอาเองแล้วก็นึกเอาเองว่าตาของเราตอนนี้มันแย่เลยนะต้องอาศัยแว่นตาแล้วหรือนะครับใส่ได้ครับแว่นตาเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแว่นกันแดดแว่นกันลมอะไรก็ใส่ไว้ยิ่งดีครับผมก็ยังใส่เลยนะเพราะว่าอะไรต้องเขาเรียกว่าเป็นการปกป้องเป็นการถนอมดวงตาของเรานะครับไม่อยากให้ดวงตาของเราเสื่อมเร็วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือ B Gem Soft Gel 2 ครับทาน2 เม็ดก่อนนอนก็ได้หรือว่า1 เม็ดก่อนนอนก็ได้สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นโรคตาอะไรเลยนะครับใครที่สนใจก็โทรมานะครับ0982946391จดทันบ่พี่น้องจดบ่ทันก็ฟังที่สปอร์ตโฆษณาเดี๋ยวมาฟังอีก2ผลงานเพลงเพราะๆดีไหมฮะอย่าลืมนะครับอุดหนุนดีเจคนจนด้วยสั้นละ นะครับเนาะก็อยากอยู่ด้วยกันนานๆมาฟังอีกนะครับขอให้มีความสุขกับการรับฟังรายการครับ